สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการติดตั้งอิงแท้งนะครับสำหรับเครื่องปรินเตอร์ Canon นะครับผมรุ่นนี้นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นปรินเตอร์ Canon รุ่นใหม่นะครับที่จริงผมทำคลิปนี้ไว้ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับพอดีผมไม่ได้เอามาลงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เอามาลงให้รับชมกันนะครับเครื่องนี้ใช้ตลับหมึกเบอร์ 47 กับ 57 นะครับผมรุ่นนี้หลายๆท่านบอกว่าติดแท้งไม่ได้นะครับแต่ที่จริงแล้วก็ยังพอมีช่องทางในการติดแท้งได้อยู่นะครับผมก็ฝาเปิดเขาจะลึกนิดนึงนะครับช่องทางเดินในส่วนของสายแท้งก็จะมีน้อยหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราดูดีๆก็ยังมีช่องทางที่จะเดินสายแท้งได้อยู่นะครับโดยที่ไม่ต้องไปถอดหรือทั้งเครื่องนะครับอาจจะมีช่องทางในการเดินสายด้านหน้าได้นะครับผมเนาะก็จะเดินทางนี้นะครับออกมาทางนี้นะครับผมแล้วก็ปิดฝาไปเนาะสายก็จะล่อนออกมาด้านหน้านะครับผมก็ไม่ได้เกะกะอะไรนะครับเพื่อนก็จะออกมาประมาณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็เป็น Canon E3370 นะครับเป็นตลับหมึกเบอร์ 47 กับ 57 นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเครื่องใหม่ที่ลูกค้าส่งมาติดตั้งอิงแท้งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งแท้งให้นะครับเบื้องต้นนะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับจะสังเกตเห็นเครื่องจะมีขึ้น Error นะครับ E04 เนาะคือเครื่องไม่เห็นตลับหมึกนะครับเบื้องต้นเราต้องใส่ตลับหมึกนะครับทุกครั้งที่เปิดเครื่องใหม่นะครับเพื่อนๆผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเทสตลับหมึกก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเจาะตลับหมึกเนาะเผื่อมันมีปัญหาทางด้านเทคนิคในส่วนของการเปิดเครื่องใช้งานครั้งแรกนะครับผมถ้าเครื่องมีปัญหาเราจะส่งเคลมส่งประกันได้นะครับโดยตามปกตินะครับเราจะทำการเทสตลับหมึกนะครับโดยการใส่นะครับผมก็ดูสติ๊กเกอร์นะครับผมทางด้านซ้ายก็จะเป็นตลับสีนะครับทางด้านขวาก็จะเป็นช่องของตลับหมึกดำนะครับเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เพื่อที่จะเทสก่อนนะครับใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับตอนนี้เราใส่กระดาษเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตหน้าจอเป็นเลข0นะครับวิธีกดเทสหน้างานนะครับผมจากเครื่องนี้นะครับให้เรากดปุ่มเครื่องหมายที่เป็นรูปเครื่องมือ1ครั้งนะครับหน้าจอจะเกิดเลข1ขึ้นมาหลังจากนั้นกดปุ่มถ่ายเอกสารดำ1ครั้งนะครับเครื่องจะทำการเช็คนะครับหัวฉีดให้เรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับถ้าหัวฉีดออกมาโอเคครบปกตินะครับก็สามารถดำเนินการในการติดตั้งอิงแท้งต่อไปได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้ามันไม่ออกหรือว่ามีอาการที่ผิดปกตินะครับอันนั้นต้องรีบส่งเคลมหรือว่าเข้าศูนย์นะครับในส่วนของการใช้งานเครื่องใหม่นะครับอันนี้ก็ออกมาเรียบร้อยดีนะครับเพื่อนๆก็ปริ้นในส่วนของการใช้งานนะครับเริ่มต้นที่1แผ่นนะครับโอเคหน้าจอประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเครื่องรุ่นนี้เนาะก็ไม่ได้ใช้งานยากอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาติดตั้งอิงแท้งนะครับในขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับเป็นการเจาะตลับหมึกนะครับรุ่นนี้ใช้เบอร์ 47 กับ 57 นะครับผมใช้งานนะครับก็ได้นิดนึงนะครับผมแล้วก็หมึกก็จะหมดนะครับในส่วนของการต่ออิงแท้งนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเจาะตลับหมึกเพื่อที่จะต่อสายแท้งด้านนอกนะครับวิธีการก็เหมือนกับตัวเครื่อง Canon ทั่วไปนะครับเพื่อนๆจะสังเกตด้านหลังสติ๊กเกอร์เขาจะมีรูระบายอากาศอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้เราสามารถเจาะในส่วนของรูเข้าไปได้เลยนะครับผมโดยใช้แท่นเจาะหรือว่าสว่านมือนะครับในส่วนของตลับหมึกสีก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็จะมีอยู่3ตำแหน่งนะครับ3รูนะครับผมในส่วนของรูด้านบนตรงนี้เราก็จะเจาะเหลื่อมมานิดนึงนะครับผมส่วนด้านล่าง2ช่องก็ให้ตรงตำแหน่งนะครับเหมือนกับ Canon ทั่วไปนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยนะครับในส่วนของตัวช่องด้านบนนะครับเราจะเจาะเหลื่อมมานิดนึงนะครับเพื่อที่เวลาเรากดล็อกตลับขึ้นไปนะครับไอตัวล็อกจะได้ไม่ดันฝาข้างบนนะครับเนาะจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าดันฝาข้างบนเครื่องจะทำการเช็คตลับหมึกไม่เจอนะครับก็จะขึ้น E05 นะครับหรือว่าตลับหมึกไม่พบนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวคอนแทคมันไม่แนบสนิทนะครับเราทำการเหลื่อมลงมานิดนึงนะครับสำหรับในการเจาะตลับหมึกสีนะครับด้านบนเนาะสีแดงนะครับ
ต่อไปก็เป็นการใส่ในส่วนของยางรองนะครับยางรองก่อนที่เราจะใส่ตัวข้องอนะครับผมก็ใส่ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับในส่วนของการใส่ตัวยางตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยแล้วเราบิดนะครับบิดแรงเกินไปนะครับถ้าตัวรองตรงนี้มันขาดหรือว่าฉีกนะครับอากาศจะเข้านะครับเวลาเราใช้งานหมึกจะย้อนทันทีนะครับเพื่อนๆหรือว่าเวลาเรากดข้องอเข้าไปเนี่ยเรากดแรงเกินไปนะครับก็จะมีผลนะครับในส่วนของอากาศนะครับที่จะเข้าไปเพิ่มนะครับผมเพราะว่าการที่เราใส่เข้าไปปุ๊บเราต้องการให้มันเป็นสูญญากาศนะครับในส่วนของด้านบนเราก็จะทำการอัดกาวนิดนึงนะครับผมอัดกาวนิดนึงเพื่อที่จะปิดนะครับรูระบายอากาศด้านบนที่เราเหลื่อมไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวยางรองนะครับได้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของแท้งนะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตัวแท้งตรงนี้นะครับเขาจะมีท่ออยู่ด้านหนึ่งนะครับท่อเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นท่อระบายอากาศนะครับเพื่อนๆเวลาเราใช้งานหมึกจะต้องอยู่ด้านท่อระบายอากาศให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราทำการคว่ำแท้งหรือว่าการเคลื่อนย้ายนะครับหรือว่าเราส่งไปไกลๆถ้าสมมุติว่าน้ำหมึกมันขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้สูงๆนะครับเราจะจับแท้งและตะแคงลงนะครับให้หมึกมันข้ามช่องไปอยู่ในท่อเก็บหมึกให้หมดหรือว่าน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับมันอาจจะเหลือประมาณสัก1 ถึง 1.5 เซนนะครับก็ถือว่าปกติแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็เปิดจุกระบายอากาศนะครับด้านเล็กนะครับทุกสีแล้วก็ปล่อยให้หมึกนะครับเขาไหลมาตามสายเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอได้ที่แล้วเราก็ทำการหนีบสายนะครับโดยใช้คลิปหนีบกระดาษนะครับล็อกสายไว้ก่อนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการวัดนะครับแล้วก็ตัดสายให้เข้ารูปกับตลับหมึกต่อไปนะครับเพื่อนๆต่อไปเรามาดูในส่วนของด้านหน้าเครื่องนะครับที่เราจะทำการล่อนสายออกมาด้านนอกนะครับเพื่อนๆจะสังเกตนะครับรุ่นนี้เขาจะมีล็อกไว้อยู่ค่อนข้างลึกนะครับเพื่อนๆตัวบอดี้ของเขาเนาะเวลาเราปิดฝาด้านหน้าเนี่ยมันจะอยู่ด้านลึกมากนะครับแต่ว่าช่องทางที่ทางวิ่งทางด้านขวานะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ายังมีช่องในส่วนของการวิ่งสายอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราอาจจะต้องได้ใช้พวกคัตเตอร์นะครับหรือว่าใบเลื่อยนะครับตัดเอาชิ้นส่วนที่ปิดบังด้านในนะครับออกเป็นช่องของสายน้ำหมึกนะครับออกมานิดนึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆนิดเดียวนะครับเพื่อนๆทำเป็นช่องนะครับประมาณสัก3 เซนนะครับเพื่อนๆนิดนึงเพื่อที่จะให้สายเขาฟรีนะครับแล้วก็ไม่ได้หนีบสายเกินไปเวลาเราปิดcover นะครับโดยใช้ตัวคัตเตอร์นะครับตัวนี้ก็ตัดเข้าไปได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตัดด้านหน้าด้วยกันนะครับผมสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะมีการตัดบอดี้ออกไปช่วงด้านหน้านะครับนิดนึงนะครับจุดเดียวนะครับเพื่อนๆโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนเราจะทำการคลิปสายนะครับผมหรือว่าทำการเดินนะครับที่วางสายแท้งนะครับอุปกรณ์ก็จะมีพวกนี้นะครับผมมีคานนะครับผมที่เอาไว้สำหรับพยุงสายนะครับแล้วก็จะมีคลิปหนีบนะครับตัวแปะนะครับพวกตีนตุ๊กแกนะครับแต่ว่าในอุปกรณ์รุ่นนี้นะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวคานเป็นหลักนะครับเพื่อนใช้คานตัวเดียวนะครับเนาะแล้วก็จะมีตีนตุ๊กแกอยู่ด้านนอกนะครับอีกตัวเดียวนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราจะติดในส่วนของคานพยุงนะครับสายแท้งก็ตำแหน่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับให้ตรงกลางของเขาอยู่ในแนวประมาณนี้นะครับตรงประมาณนี้นะครับความยาวเนาะโอเคประมาณนี้นะครับเราก็วัดสายก็ทำการตัดนะครับเพื่อนๆถ้าทำตามขั้นตอนนะครับเพื่อนๆไม่ยากนะครับประมาณนี้นะครับก็ทำการตัดนะครับแล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ
หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอามาวัดดูระยะนะครับถ้ามันสั้นไปนะครับผมหรือว่ามันยาวเกินไปเราก็สามารถจัดตำแหน่งได้นะครับตามที่เราวัดไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนเราก็เอาสายแท้งมานะครับจากนั้นก็เราก็ร่อนสายนะครับจากไอตัวคานนะครับคานยึดสายแท้งนะครับที่เราตัดไว้นะครับก็เอามาร่อนตรงกลางเลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับหลังจากร่อนแล้วเราก็วัดระยะอีกครั้งหนึ่งนะครับพอได้ระยะแล้วเราก็อัดกับปืนกาวนะครับเพื่อที่จะยึดในส่วนของตัวคานนะครับพยุงสายแท้งนะครับกับตัวโครงของปรินเตอร์นะครับขั้นตอนนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับเพื่อนกาวพวกนี้มันจะร้อนหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเวลาที่เราติดไปแล้วก็มันแล้วแต่แท่งกาวยี่ห้ออีกทีนะครับเพื่อนๆก็บางยี่ห้อก็แข็งนะครับบางยี่ห้อก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับหลังจากที่เราวัดเรียบร้อยแล้วก็แปะเข้าไปนะครับผมตามวิดีโอเลยนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆตัวนี้หลังจากที่เราติดกาวแล้วนะครับเดี๋ยวรอกาวแห้งสักครู่นะครับก็โดยเฉลี่ยแล้วประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับเพื่อนกาวก็จะเริ่มเซตตัวแล้วก็แห้งนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมนะครับตัดต่อสายนะครับจากขั้วนะครับผมเข้าไปที่ตลับหมึกนะครับเพื่อนในขั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องเรียงสายให้ดีนะครับว่าสีไหนอยู่ด้านบนหรือว่าอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนอย่าลืมนะครับเรียงสายให้ดีนะครับถ้าสายสลับกันนะครับโอกาสที่สายจะพลิกหรือว่าอาจจะสะดุดเวลาเครื่องรันทำงานนะครับก็จะมีสูงนะครับเพื่อนถ้าสังเกตจากที่ผมติดไว้นะครับเพื่อนจะสังเกตเห็นนะครับสายที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับเป็นสีน้ำเงินแดงเหลืองแล้วก็ดำนะครับจะเรียงกันมาแบบนี้นะครับเวลาเครื่องวิ่งนะครับสายก็จะได้ไม่สะดุดนะครับเพราะว่าเรียงสีกันตั้งแต่แท้งข้างนอกมาแล้วนะครับเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนไปซื้อตามร้านทั่วไปนะครับถ้าเขาสลับกันมาไม่ได้เฉพาะตัวเครื่องพวกนี้นะครับมันก็จะสลับกันเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปไขว้กันข้างในเครื่องนะครับถ้าเราไปไขว้กันข้างในเครื่องเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าเวลาเขารันเขาวิ่งเร็วๆเนี่ยอาจจะสะดุดแล้วก็ติดได้นะครับสายจะพลิกได้เนาะแต่ถ้าเราเรียงกันแบบนี้นะครับเวลาเครื่องวิ่งเนี่ยสายมันก็จะเรียงตัวกันนะครับแล้วก็จะนอนไปนะครับในระนาบเดียวกันกับตัวเครื่องนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนของการวิ่งสายนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเพื่อนสังเกตเห็นไหมครับนี่จะประมาณนี้เวลาเขาวิ่งเขาก็จะอยู่ในแนวระนาบแนวนอนเดียวกันนะครับแต่ถ้าสายมันสลับกันเมื่อไหร่เนี่ยตัวสายแท้งเนี่ยเขาจะบิดนะครับจะไม่ได้รูปเนาะถ้าไม่ได้รูปปุ๊บมันก็จะเสียทรงนะครับแล้วก็จะไปกระดกไปโดนใส่ตัวคานด้านบนนะครับหรือว่าไปครูดกับไอตัวแผ่นเพลทด้านล่างนะครับอาจจะมีเสียงดังผิดปกตินะครับหรือว่าจะทำให้ตัวเครื่องเออร์เรอร์ได้นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับจากนั้นนะครับเราก็ลองปิดฝาดูนะครับดูเช็คระยะนะครับในการวิ่งนะครับซ้ายขวาแล้วก็เช็คระยะในการออกนะครับเพื่อนๆว่ามีการหนีบสายหรือว่าสะดุดอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็โอเคนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับระยะของสายความยาวตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆถ้ายาวเกินไปสายก็จะติดนะครับพันกันเนาะถ้าสั้นเกินไปก็จะสะดุดนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเนาะเช็คระยะนะครับแล้วก็ตีตุ๊กแกนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆตามวิดีโอเนาะนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ติดกาวด้านนอกนะครับส่วนแท้งนะครับกับตัวเครื่องใครจะติดก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ติดก็ให้วางระดับเดียวกันกับตัวฐานปรินเตอร์นะครับหรือยกไม่เกิน1 เซนนะครับจะดีเนาะถ้าเรายกสูงเกินไปหมึกจะไหลท่วมเครื่องทันทีนะครับระดับแท้งด้านข้างควรจะอยู่ในระดับเดียวกันกับฐานโต๊ะหรือว่าฐานตัวเครื่องนะครับหลังจากเราติดตั้งแท้งแล้วเราก็มาลองเทสดูนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับนี่ออกมาเรียบร้อยนะครับผมหน้างานก็ใช้งานได้ดีนะครับก็ไม่มีอะไรละนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในการทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็จะมีหลายๆสไตล์นะครับตามไลฟ์สไตล์ที่ผมว่างแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เ
พื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ